บรรยากาศสวยๆขึ้นทะเลสวยๆขึ้นทะเลสวยงามวันนี้มีโอกาสได้พาเพื่อนมาชมกันตรงนั้นเดินมาได้แต่ตรงนี้ไม่รู้ลึกเปล่า อยากจะลองเดินไปแต่ไม่กล้าไปกลัวเปียกโอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน